ว่าไงแกน้ำหนาวติดต่อแกบ้างไหมอะอะไรนะคือแกได้โทรคุยกับน้ำหนาวบ้างไหมหรือว่าไลน์คุยกันบ้างไหมน้ำหนาวอะฮะไม่นี่แกทำไมเกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยวลิสาน้ำหนาวมันไปกับแกไม่ใช่หรอก็ใช่เฮ้ยไม่ใช่คือตอนแรกอะมากับฉันก็จริงนะแต่เมื่อกี้มันวิ่งหนีออกไปข้างนอกอะแล้วก็มีหนุ่มบาร์โฮสตัวท็อปเนี่ยกระโดดลงจากเวทีแล้วก็วิ่งตามมันออกไปอีกทีนึงอะเดี๋ยวอะไรนะคือฉันรู้นะว่าแกตามเรื่องทันแต่ว่าแกยังช็อกอยู่ซึ่งฉันเองก็ช็อกเหมือนกันแล้วตอนเนี้ยฉันโทรหาน้ำหนาวไม่ได้มันปิดเครื่องแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยแกเอาเป็นว่าแกใจเย็นๆก่อนบางทีมันอาจจะแค่แบตหมดก็ได้เดี๋ยวฉันช่วยโทรอีกแรงนึงแต่ว่าตอนนี้แกกลับมาที่นี่ก่อนนะด่วนเลยพี่สามันก่อเรื่องอะไรอีกมันไม่ได้ก่อเรื่องอะไรแกมันแค่พายน้ำหนาวไปเที่ยวบาร์โฮสอะแบบสนุกแล้วก็พอดีน้ำหนาวมันเดินออกไปก่อนลิซ่ามันเห็นว่ามันมีผู้ชายในบาร์โฮสเดินตามมันไปแต่แกไม่ต้องเป็นห่วงนะเว้ยคือมันก็แค่ยังติดต่อกันไม่ได้แค่นั้นเองเว้ยแกแค่นั้นเองเหรอวะมันไม่ตลกนะเว้ยอุ่นลิซ่ามันคิดบ้าอะไรเนี่ยถึงพาผู้หญิงที่เพิ่งหย่าผัวไปเที่ยวที่แบบนั้นอะเฮ้ยแกเป็นไงอะไอ้น้ำหนาวกลับบ้านไหมยังอะไรวะแกเป็นบ้าเหรอวะลิซ่าถึงได้พาผู้หญิงดีๆที่เพิ่งหย่าไปเที่ยวที่แบบนั้นน่ะถ้ามีคนเห็นแล้วคาบข่าวไปบอกอดีตแม่ผัวมันแกจะว่าไงก็ไม่ว่าไงนะทำไมอะสมัยนี้แล้วจะให้ผู้หญิงมานั่งก้มหัวโดนด่าฝ่ายเดียวงั้นเหรอผู้หญิงยุคใหม่ก็เลยต้องทำตัวเหมือนผู้ชายงั้นเหรอถ้าผู้ชายทำตัวต่ำแกก็ต้องพาเพื่อนทำตัวต่ำแบบนี้ด้วยอ่ะแกใจเย็นๆก่อนนะเว้ยแกอย่าพูดอย่างนั้นไม่ต้องอุ่นปล่อยมันพูดไปฉันพาเพื่อนไปในที่ต่ำๆก็ฉันมันเป็นคนต่ำๆในสายตาแกอยู่แล้วนี่แกพูดอะไรฉันว่าเรื่องที่แกพาน้ำหนาวไปเที่ยวที่แบบนั้นฉันไม่เคยว่าแกต่ำเลยนะเว้ยแกฉันว่าตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเว้ยก็แกไม่เคยพูดตรงๆไงแกคอยแขวะฉันตลอดเวลาทั้งเรื่องพีทเรื่องคุณบดินทร์เฮ้ยแต่มันก็จริงที่แกบอกนะฉันก็เป็นพวกผู้หญิงต่ำๆแบบที่แกคิดนั่นแหละใครจะไปพ้อเหมือนแกล่ะแกไม่เคยต้องเดือดร้อนดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากนรกแบบฉันนี่แกรู้อะไรไหมว่าคนอย่างแกมันขาดอะไรงานดีไซน์ของแกมันขาดอะไรงานของแกมันขาดแพชชั่นเนี่ยไร้ความกระหายแบบที่ผู้หญิงทุกคนควรจะมีใส่รองเท้าแกแล้วฉันอยากจะไปบวชชีถือเพศพรหมจรรย์ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยลิซ่าแกหลุดเกินไปแล้วนะแกพูดแบบนั้นได้ไงวะถามจริงๆเหอะแกเคยเห็นฉันเป็นเพื่อนบ้างหรือเปล่าวะฮะแกทำไมยอมรับความจริงไม่ได้เหรอฮะพูดเดี๋ยวนี้ไม่เอานะแกฉันจะถือซะว่าแกไม่เคยพูดถอนเดี๋ยวนี้ไม่ถอนแกจะทำไงพอแล้วงั้นพอฉันไม่พอไงฉันยอมรับสิ่งไม่ได้เหรอฮะฉันแย่อะไรผิดตรงไหนฮะพอฉันพูดผิดเหรอฮะยอมรับความจริงดิแล้วไม่ความจริง